วัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่เทพนครนะครับก็วันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะมีงานวันนี้มีงานอาวันมีงานอาวันครับเป็นงานรวมรถของฝั่งทนแล้วเขาเรียกว่ามิทติ้งอาวันใช่มีรถซิ่งของจัดที่เทพนครก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่างานอาวันเป็นไงนะครับก็รถเยอะขนาดไหนระหว่างทางเราจะเจอใครบ้างเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอาจจะได้มีแบบซิ่งกันนิดหน่อยระหว่างทางมีน้ำจิ้มหน่อยสัก3 เกียร์นะ3 เกียร์นะอาวันตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแล้วครับตอนนี้ก็จะมีการเช็งคู่แรกเช็งกันนิดนึงเช็งคู่แรกอย่าเรียกว่าเช็งดีกว่าวิ่งกันขำวิ่งกันขำดีกว่าระหว่างอีโวกับอีโว5คุณให้คะแนนฝั่งไหนครับอีโว5ครับอีโว5ใช่ไหมครับนี่อันนี้คนเชียร์อีโว5ยืนผิดฝั่งนะคือมีหลายกระแสเอ้าคุณให้คะแนนฝั่งไหนครับพูดอะไรไม่ได้เยอะครับผมดื่มอยู่เชียร์ฝั่งไหนด้วยลงฝั่งไหนด้วยลงฝั่งไหนด้วยไม่มีตังค์ลงครับตอนแรกจะลง100เนี่ยเขาด่าแม่ครับพี่จะตั้งอยู่100 กว่าบาทลง100ด้วยก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใครจะเข้าโอเคเดี๋ยวไปดูกันไม่ยอดขาดอยู่นะแต่ยอดขาดได้ยอดอะไรก็รถพังแล้วอ้าวเบรกแตกเมื่อกี้กำลังจะลงเทควันนี้เรากลับมาดู
เป็นนาคาซิ่งหน่อยโอ้โหอันนี้ไม่ได้ดูเลยโอ้ดูดิ ทำใหม่ ทำไม ทำงาน